สบายดีทุกคนพี่จะได้ฝ่าฝนทั้งบ้านพวกเจ้าพี่จะได้ยังลิ้นอยู่บ่อยู่นี่ยังลิ้นเลยอยู่ทุกคนขึ้นนี่ก็ตกบนขึ้นตอนเสาร์มาเนี่ยยังตกเลยนี่ปฏิโทษปฏิทายจะมันลิ้นจะมันขึ้นเบิดมือเขาแคมมาได้หา6 มื้อยังลิ้นเลยอยู่นี่ไปเบียร์ให้งานกันยากไปใส่มาใส่กันยากเลยทุกคนน้ำบ่ท่วมเบิดละบ่ทุกคนครั้งนี้ยังบ่ท่วมที่บ่กระลุ่มแข็งเสกองเล่าไต่ของพวกเฮาทุกคนยังบ่ท่วมแต่ว่าเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็ลำบากพวกงานก็เที่ยวเที่ยวเดินเที่ยวหยุดอยู่โอเคเจอกันคลิปหน้าทุกคน